ตอนนี้เขาก็จะ มาดูกันว่าเขาจะพาเราไปไหน เป็นเซอร์ไพรส์นั่นเอง โอ้เขาจะพาเราไปกินข้าวบนเรือนี้เหรอ Opera อันนั้นคือโรงละครโอเปร่า over there. โอเคคือนี่ก็เป็นแบบว่าที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะ แล้วทุกคนก็มารวมตัวกันที่นี่เยอะอะดูดิอันนี้ซากุระสวยไหมล่ะ ไม่ต้องไปถึงเจแปนไม่ต้องไปถึงเกาหลี ไม่ต้องไปถึง You see down there? When Queen she go sailing, she go between those two buildings down there with gold and everything. อ๋อ Then ship stand here and sail out to the. อ๋อ นี่ไงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรารัชกาลที่ 9 ได้เสด็จมาเยือนเดนมาร์กครั้งหนึ่งก็คือมาขึ้นท่าเรือที่นี่นี่เอง นี่ท่าเรือนี้ ใช่จำได้ อันนี้เป็นปราสาทอันนี้คือใครอะ What about him Oh, Queen's father, King Frederick number 10, อ๋อ number เป็นพระราชาของเดนมาร์กเขาก็ยืน นี่ไง This is um what say 9. English church. English เขาเรียกว่าเชิ้ตของสวยมากอะคือไม่อยากถ่ายรูปเลยถ่ายวิดีโอให้ดูละกัน Here, Gefion. อันนี้คือแกฟิยอน คือมันมีตำนานว่าประเทศเดนมาร์กเนี่ยเป็นประเทศที่ปกคลุมไปด้วยท้องทะเล แล้วก็มีเทพเจ้าแกฟิยอนเนี่ยก็คือแปลงร่างให้ลูกชายของแกทั้งหมด4คนน่ะแปลงร่างเป็นโคเพื่อที่จะโกยดินจากทะเลเนี่ยให้ขึ้นกลายเป็นแผ่นดิน ก็คือกลายมาเป็นประเทศเดนมาร์กนั่นเอง ก็คือทำไมถึงเดนมาร์กก็เลยลายล้อมไปด้วยเดนมาร์กก็เลยลายล้อมไปด้วย น้ำทะเล คือของจริงสวยมากถ้าแบบว่าได้มาเห็นของจริงแบบว่าใหญ่มากแล้วก็สวยมากด้วยอ่ะคือสวยจริงอ่ะแบบงดงามแบบงดงามมาก